มาเรียนอังกฤษกันหัวข้อวันนี้คือการทำอาหาร To prepare. เตรียม To cook. ทำอาหาร To cut. หั่น To chop. สับ To slice. ฝาน To peel. ปอก To wash. ล้าง To rinse. ล้างน้ To dry. ำ ทำให้แห้ง To boil. ต้ม To fry. ทอด To bake. อบ To grill. ย่าง To steam. นึ่ง To stir. คน To mix. ผสม To pour. เท To add. เติม To heat. อุ่น To cool. ทำให้เย็น To serve. เสิร์ฟ To taste. ชิม To season. ปรุงรส To drain. เสด็จน้ำ To cover. ปิดคลุม To wash. To taste. To prepare. อยากจำคำเหล่านี้ให้ขึ้นใจไหม เข้าไปที่ FlashcardsLuna.com แล้วฝึกชุดนี้และชุดคำศัพท์ตามหัวข้ออื่นๆได้ฟรีลิงก์อยู่ในคำอธิบาย